กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักกันด้วยนะครับผมพบกับช่อง Hero Man Channel นะครับก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะมานำเสนอโปรแกรมดีๆนะครับหรือว่าโปรแกรมใช้งาน VPN นะครับวันนี้ก็เกี่ยวกับการส่งสัญญาณภาพนะครับบนมือถือนะครับไปยังจอทีวีรุ่นเก่านะครับก็ยังมีข้อสงสัยเยอะแยะมากมายนะครับที่เพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับว่าต้องใช้ Wi-Fi บ้านหรือเปล่านะครับไม่ต้องใช้ Wi-Fi บ้านนะครับผมใช้แค่มือถือเรามีเน็ตนะครับเราก็สามารถส่งสัญญาณภาพได้เลยนะครับขอให้เรามีโปรเน็ตนะครับผมคราวนี้วันนี้ผมก็จะใช้การใช้ VPN นะครับส่งสัญญาณภาพไปยังจอทีวีนะครับแต่คราวนี้มันมีขั้นตอนในการส่งนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้มือถือที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับอย่างเช่นผมลองเปิด VPN ดูนะครับผมก็จะใช้สักหนึ่งตัวนะครับขอเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับถ้าเราใช้ VPN แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมเชื่อมต่อก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตัวกล่องสัญญาณภาพนะครับผมได้เปิดAV ไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับเปิดโหมด AV นะครับที่ทีวีนะครับผมนี่นะครับกล่องอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวจะทำการเชื่อมต่อนะครับผมวางกล่องไว้ก่อนนะครับเมื่อเราต่อทีวีไปหน้าที่ AV แล้วนะครับผมคราวนี้อันนี้ผมต่อVPN เรียบร้อยแล้วนะครับผมคราวนี้ผมก็จะเชื่อมต่อกับทีวีนะครับกับกล่องทีวีนะครับก็มาที่ตัวนี้นะครับตั้งค่านะครับผมเป็นตัว V มุมจอนะครับแล้วก็มาสมาร์ทวิวนะครับเห็นไหมครับโหมดสมาร์ทวิวคลิกเข้าไปนะครับแล้วคราวนี้มันก็จะค้นหาอุปกรณ์นะครับจอมันอาจจะกระพริบนะครับมันเจอสนามแม่เหล็กนะครับผมเดี๋ยวให้มันเชื่อมต่อก่อนก็แล้วกันนะครับจะสังเกตว่ากล่องตัวนี้นะครับระหว่างที่เชื่อมต่อมันจะกระพริบนะครับเพื่อนเห็นไหมครับนี่นะครับมันจะกระพริบปุ๊บอย่างนี้นะครับแต่ตอนนี้ที่มันติดยากแบบนี้มันน่าจะเป็นเพราะเราเปิดโหมดVPN นะครับเดี๋ยวเราแก้ไขแป๊บนึงนะครับผมลองปิด VPN ก่อนสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมขอปิด VPN นะครับให้มันเชื่อมต่อก่อนก็แล้วกันนะครับตอนนี้ปิดโหมด VPN นะครับเดี๋ยวยกเลิกการเชื่อมต่อสักนิดหนึ่งนะครับผมดูที่กล่องก่อนนะครับกล่องมันก็กระพริบอยู่เนาะรอให้กล่องมันครับหายกระพริบนะครับเราค่อยเชื่อมต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับแบบนี้นะครับผมมันจะไม่กระพริบนะครับคราวนี้เรามาเชื่อมต่อกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมโหมดเดิมนะครับ Smart View ถ้าเป็นแบบนี้ให้เลื่อนขึ้นสุดเลยนะครับจะเห็นตัวล่างนะครับก็ให้กดเชื่อมต่อเลยรอแป๊บนึงนะครับผมติดแล้วนะครับคราวนี้ใช้โหมด VPN ได้เลยนะครับเชื่อมต่อ VPN รอแป๊บนึงนะครับผมตอนนี้ VPN ติดแล้วนะครับจะสังเกตได้ว่าหน้าจอทีวีนะครับจะไม่ทำงานนะครับจะค้างที่โหมด VPN นะครับเราลองคลิกออกนะครับเห็นไหมครับว่ามือถือไปแล้วนะครับแต่หน้าจอโหมด VPN จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับเป็นที่โปรแกรม VPN นะครับคราวนี้เราจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับเราจะใช้เพื่อนๆต้องดูดีๆนะครับขั้นตอนนี้ก็จะมีความซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับผมก็จะใช้โปรแกรมนะครับ1ตัวนะครับเดี๋ยวจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับโปรแกรมนี้นะครับมีชื่อว่าเดี๋ยวนะครับนี่นะครับเห็นไหมเอ่ย Proxy Saver นะครับมันจะเป็นการใช้มือถือตัวนี้นะครับปล่อย Wi-Fi ไปอีกทีหนึ่งนะครับปล่อยไปให้มือถืออีกตัวหนึ่งนะครับผมเพื่อใช้มือถือตัวเนี้ยส่งสัญญาณภาพไปยังทีวีนะครับตัวเนี้ย
เราเอาไว้กระจายสัญญาณนะครับอินเทอร์เน็ตเท่านั้นเองนะครับมันจะได้ประหยัดด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับเล่น VPN นะครับแล้วก็ปล่อยสัญญาณไปมือถือตัวนี้นะครับผมมันจะแบตหมดเร็วนะครับจะไม่สามารถใช้งานได้นานนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องมี2ตัวนะครับคราวนี้ทำยังไงนะครับเมื่อมีโปรแกรมตัวนี้แล้วนะครับผมนี่นะครับวิธีการตั้งค่าโปรแกรมตัวนี้นะผมจะทิ้งไว้ลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับเพื่อนๆต้องไปดูคลิปการตั้งค่าตัวนี้นะครับแต่ตัวนี้ผมจะทำให้ดูก่อนนะครับว่าเราจะทำไงรูดหน้าจอมาเหมือนเดิมนะครับไปที่ฟันเฟืองนะครับคือไปเปิดฮอตสปอตนั่นเองนะครับเพื่อจะส่งสัญญาณไปตัวนั้นนะครับก็เปิดปกตินะครับผมแล้วก็เปิดเลยนะครับตกลงโอเคนะครับเปิดไปแล้วนะครับผมคราวนี้เราก็ไปที่โปรแกรมproxy นะครับผมนี่นะครับคลิกเข้าไปนะครับเราตั้งค่าอะไรเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆตั้งค่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็กดนี่นะครับสตาร์ทได้เลยนะครับนะครับแล้วติ๊กตรงตัว i ตัวนี้นะครับเห็นตัว i ไหมครับเพื่อนนี่นะครับติ๊กตัว i นะครับจะเห็นได้ว่ามันจะมี IP ตรงนี้นะครับตัวล่างสุดนะครับก็จำไว้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับมือถือตัวนี้นะครับคราวนี้เราไปเปิดรับ Wi-Fi นะครับเปิดรับ Wi-Fi ที่มือถือตัวนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมเตรียมมือถือแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ03โอเคนะครับคราวนี้มาถึงมือถือตัวนี้นะครับผมก็เปิด Wi-Fi นะครับเปิด Wi-Fi ก็นี่นะครับเป็นตัวนี้นะครับอาจจะซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆถ้าไม่ติดนะครับตอนนี้มันจะรับไม่ติดนะครับให้เราปิดVPN นะครับในเครื่องตัวนี้ก่อนนะครับตอนนี้เราใช้ VPN ตัวไหนนี่นะครับให้เราปิด VPN ไปก่อนนะครับยกเลิกการเชื่อมต่อนะครับเราก็ทิ้งไว้นะครับเมื่อเราปิดVPN ตัวนั้นนะครับตัวนี้ก็จะเชื่อมต่อนะครับที่ชื่อว่า Wi-Fi ฟรี Wi-Fi นะครับเห็นไหมครับว่ามันเชื่อมต่อแล้วนะครับคราวนี้ให้เราติ๊กตรงนี้นะครับลูกศรเห็นไหมครับตัว V ติ๊กเข้าไปนะครับโอ้แป๊บหนึ่งนะครับผมชนกล้องนี่นะครับติ๊กเข้าไปนะครับแล้วให้ลงชื่อเข้าใช้อัตโนมัติเห็นไหมครับแล้วก็มาติ๊กตรงนี้นะครับตัวล่างติ๊กขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่ามันจะให้เราใส่นะครับก็ใส่ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับตัวไหนที่มันใส่แล้วเราก็ผ่านนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับตัวที่ผมให้เพื่อนๆจำไว้นะครับ192.168.431นะครับใส่เข้าไปแล้วก็พอร์ต99นะครับเสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็คลิกออกได้เลยนะครับคราวนี้เราก็ออกหน้าจอไปนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับออกหน้าจอไปนะครับคราวนี้เราก็เชื่อมต่อตัวนี้ก่อนนะครับมันหลุดออกไปแล้วเนาะเชื่อมต่อใหม่เชื่อมต่อใหม่นะครับโอเคนะครับทำการเชื่อมต่ออยู่นะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนเราก็จะลืมเปิด VPN เหมือนเดิมนะครับผมลืมไปผมต้องใช้ตัวนู้น โทษทีนะครับด้วยไอตัวนี้ไม่ต้องแล้วเนาะโทษทีครับมันหลายอันนะครับผมลืมเลยอันนี้ผมปิดโหมดนี้ตัวนี้เปิดแค่ VPN ก็พอนะครับเพราะว่าเราจะต้องส่งWi-Fi อินเทอร์เน็ตฮอตสปอตนะครับเราก็เปิดแค่ VPN นะครับเพื่อให้ใช้งานได้เนาะ
นี่นะครับเปิด VPN ไปก่อนโอเคตอนนี้ถือว่าติดแล้วนะครับเด้งเข้าแบบนี้คือติดแล้วไปดูอีกตัวหนึ่งนะครับที่มันรับสัญญาณ Wi-Fi เนาะตัวนี้นะครับผมอันนี้เราก็เปิดโหมดสะท้อนภาพนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสะท้อนหน้าจอนะครับนี่นะครับผมสะท้อนหน้าจอตัวล่างนะครับแล้วก็เปิดเลยนะครับเปิดรอแป๊บนึงนะครับผมแล้วก็ติ๊กตัวนี้นะครับรอมันเชื่อมต่อนะครับเพื่อนโอเคเชื่อมต่อได้แล้วนะครับคราวนี้ก็ออกไปที่อันนี้ได้เลยนะครับเข้า YouTube ดูนะครับว่าตัวนี้ใช้อินเทอร์เน็ตได้อย่างนะครับจะเห็นว่าทีวีนะครับเล่นตามอันนี้ไปแล้วนะครับเพื่อนเห็นไหมครับนี่นะครับสามารถใช้มือถือตัวนี้นะครับผมใช้มือถือตัวนี้ปล่อยอินเทอร์เน็ตนะครับฮอตสปอตอินเทอร์เน็ตนะครับให้ตัวนี้นะครับแล้วตัวเนี้ยส่งภาพหน้าจอขึ้นทีวีนะครับก็จะซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็พยายามรีดูก็แล้วกันนะครับย้อนกลับดูนะครับคราวนี้เราลองดูสักหนึ่งผลงานนะครับว่าดูนี้แล้วกันนะครับดูแบบเต็มจอเลยนะครับนี่นะครับผมเห็นไหมครับว่าสามารถใช้ดูแบบเต็มจอก็ได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องมี Wi-Fi นะครับเพียงแค่ใช้ VPN เล่นก็สามารถทำได้นะครับนี่นะครับผมแค่นี้นะครับเราก็ชิลเลยนะครับกับการใช้งานนะครับส่งภาพไปยังหน้าจอทีวีนะครับโดยใช้ VPN นั่นเองนะครับก็จะซับซ้อนนิดหนึ่งในการปล่อย VPN นะครับไปให้เครื่องหนึ่งนะครับอีกเครื่องหนึ่งก็ส่งสัญญาณภาพนะครับที่ทำแบบนี้นะครับก็คือ VPN นะครับโปรแกรมมันจะขวางหน้าจอนะครับก็เลยต้องปล่อย Wi-Fi นะครับให้อีกเครื่องหนึ่งก็แล้วกันนะครับก็เป็นขั้นตอนนะครับในการใช้งานนะครับก็นำมาฝากกันนะครับผิดพลาดประการใดนะครับต้องกราบขออภัยเพื่อนๆไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าการถ่ายทำนะครับก็ยังมือใหม่อยู่แล้วก็ไม่มีสคริปต์นะครับในการถ่ายทำนะครับก็อาจจะวกวนสับสนนิดหนึ่งต้องกราบขออภัยด้วยนะครับก็หวังว่านะครับเพื่อนๆนะครับจะมีความสุขกับการใช้งานVPN นะครับแล้วก็ตัวส่งสัญญาณภาพไปยังทีวีนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับตัวกล่องนะครับตัวสีดำๆตัวนั้นนะครับที่วางกระพริบอยู่ข้างจอนะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมนี่นะครับก็คลิปต่อไปนะครับจะเป็นอะไรนะครับก็ต้องรอติดตามวันนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าลากันไปก่อนนะครับผมกราบสวัสดีครับ